ก็เข้าเนาะสอบถามผู้ต้องหาประกอบอาชีพอะไรค้าขายเป็ดได้ยายด้วยค่ะโอ้ยขอบคุณนะครับยายเดินแล้วฝั่งไม้ก่อนแม่เบิ่นเหรอมันต้องฟังแม่เธอแล้วอุ้ยเลยอุ้ยน้อยเลยอุ้ยลบละถือไปเลยลบไปเลยหลอกสามครับหนึ่งสตรีนอกสตรีราชร่างของขาปุตโอุยนาตาขับมาเรือโดยแห่งจากแห่งถึงของพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับคนละเล็กละน้อยเนาะซึ่งก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางครับพี่น้องก็คือชาวบ้านกิจสถานเทศบาลตำบลเวียงเป้าขอบคุณน้ำกินน้ำใจพี่น้องกันแต่นะครับถึงแม้ว่าแดดจะฮ้อนเนาะอบอ้าวสับเพียงใดแต่น้ำกินน้ำใจที่พี่น้องได้ร่วมกันหลักช่วยกันจูงช่วยกันพยุงสรีระร่างของปนานุไทยทำมาเรือนผู้ล่วงลับใกล้มาถึงจุดหมายปลายทางก็คือชาวบ้านกิจสถานที่นี่เรียนกรรมหลังจากที่ทรงศพถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยก็เจอพี่น้องได้นำพักผ่อนดื่มน้ำดื่มข้านะครับนำพักผ่อนดื่มน้ำดื่มข้าในสุขานหวานใจเพราะว่าอากาศก็ร้อนแต่พี่น้องแดด6แดด7เข้ามาใกล้ปีใหม่แดดมันร้อนอากาศมันร้อนแดดเนาะจุ่มศพตัวกลางเราฟังร้อยหน้าในกระโปรงเด็กจุ่มศพ
โดยการพี่น้องผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้เคารพผู้แทนที่ขอเชิญท่านครับจะขอบคุณเกี่ยวกับพระวิญญาณถึงสถานที่แล้วขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่จะได้ประกอบพิธีกรรมศาสนาเป็นลำดับต่อไปนะครับน้ำน้ำดื่มน้ำมานะครับถวายพระสงฆ์โดยสัมเลิศถวายพระสงฆ์องค์เอกโดยนะครับตามเจ้าภาพทุกหลายไปดีนะครับไม่พูดอ่ะจะว่าหันหน้าไปเจาะเลยนะเมียมาด้วยนะรถ1 2ครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับแขกพระผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านซึ่งขณะนี้นะครับสรีระร่างของป้าอุ้ยนานอุทัยคำมาเรือนหรือว่าป้าอุ้ยนาตาซึ่งก็โดยแห่งจักแห่งจูงของพี่น้องได้ร่วมกันลากร่วมกันจูงศพออกจากวัดหนองอ้อมาถึงชาปนกิจสถานสุสานเทศบาลในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยดีงามตับก่อนที่ทางเจ้าภาพและลูกหลานของป้าวินาตาคำมาเรือนจะได้กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับเป็นตัวแทนคือเกียรติทางเจ้าภาพลูกหลานได้คืนทอดภาพทอดผ้าไตรผ้าบางสุกุลนั้นนะครับโอกาสนี้ก่อนที่จะได้ประกอบทางด้านพระธรรมเรือนดังนี้นะครับสำหรับด้านรับแรกทางเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนวางผ้าบางสุกุลจำนวน30 ผืนนะครับ30 ท่านด้วยกันนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าสามเณรเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุลแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน6 ท่านได้เป็นตัวแทนทอดถวายผ้าไตรจำนวน6 ไตรนิมนต์พระคุณเจ้า6 รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรแล้วลำดับต่อไปทางเจ้าภาพจะได้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ1 ท่านได้มีเกียรติเป็นผู้ทอดถวายผ้าไตรมหาบางสุกุลจำนวน1 ไตรนิมนต์พระคุณเจ้า1 รูปเป็นองค์พิจารณาเสร็จเรียบร้อยจะเป็นการนะครับมอบทุนนะครับจะมีการมอบทุนของทางเจ้าภาพ
และจากทีมงานหอเวียงศิลป์จำนวน6ทุนด้วยกันนะครับมอบทุนเทเรียบร้อยทางญาติพี่น้องจะได้ถ่ายรูปนะครับ จะได้ขอเมตตาเวลาท่านพระคุณเจ้าถ่ายรูปรวมญาติกันสักกำหนึ่งแล้วจะได้อ่านประวัติพอสังเขปของผู้ล่วงลับยืนไว้อาลัยเสร็จเรียบร้อยนำศพขึ้นเมนนะครับในมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์สามเณรเมตตาวางดอกไม้จันทร์และท่านสุภาพบุรุษท่านราชสีแล้วก็จะได้ประชุมเพลิงเป็นระดับต่อไปครับโอกาสนี้ครับก็กราบไหว้สาเนาะนมัสการพระคุณเจ้าสามเณรจุลูกจุโตนกราบสวัสดีพี่น้องกันเพื่อหนึ่งนาทีชาวบ้านกิจสถานที่นี่ครับข้าสลับในการประกอบพิธีในวันนี้ซึ่งทางเจ้าภาพก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากชมรมชาวบ้านกิจสงเคราะห์ศพเพื่อนครูอำเภอป้าวนะครับนะครับครับเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจะเข้าสู่ในการประกอบศาสนพิธีนะครับระดับแรกจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้วางภาพบางสุกุลจำนวน30ท่านนะครับเนื่องจากผ้ามีหนักมีหลายพี่น้องทอดผ้าวางผ้าแล้วเจิญพลิกมานั่งกับที่เพื่อที่รอรับพรจากพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นระดับต่อไปนะครับครับท่านแรกท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณแม่เรียนทองประพันธ์ศรีนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากอำเภอแม่ริมครับได้ให้เกียรติเป็นผู้วางภาพฝังศพปูนเป็นท่านที่1นะครับท่านที่2ขอเรียนเชิญนายเสถียรจีนาวงศ์นะครับพี่น้องที่มาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญนายสวัสดิ์ศรีธิราชครับประธานชมรมลูกจ้างประจำอำเภอป้าวครับได้วางภาพฝังศพปูนเป็นท่านที่3ลำดับต่อไปลำดับต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายณรงค์เขื่อนคำประธานสภาเทศบาลตำบลเวียงป้าวครับท่านต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณหมอวินัยวิมุกมลนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานครับลำดับต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จำลองมุนรินครับข้าราชการครูบำนาญครับผมท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญกำนันจรัญบุญเรือนยาครับกำนันตำบลตุ้งหลวงลำดับต่อไปครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายชัยวัฒน์เจริญพัฒนากุลครับผู้ใหญ่บ้านหนองอ้อหมู่5ตำบลเวียงครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณมนัสตันสุภายนประธานศูนย์ยุติธรรมอำเภอป้าวครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณเกษศักดาธรรมเรือนครับสมาชิกสภาเทศบาลอำเภอดอยสะเก็ดครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญนายพานุพงศ์ประพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตุ้มครับได้เกียรติภาพเป็นท่านต่อไปต่อจากนั้นขอเรียนเชิญนางแสงเพชรอินทวงศ์ครับข้าราชการบำนาญขอเรียนเชิญคุณแม่ติ๊กชัยยานะครับพี่น้องที่มาจากบ้านโป่งอำเภอแม่แตงครับ
ลำดับต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณวิมลทรายทองครับพี่น้องที่มาจากบ้านทรายมูลอำเภอแม่แตงครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณประจวบจิตนารินครับพี่น้องที่มาจากบ้านโป่งแม่แตงเช่นกันครับได้เกียรติวางพระของสุขุนเป็นระดับต่อไปขอเรียนเชิญแม่ดวงฟองจันตะครับพี่น้องจากบ้านโป่งครับคุณแม่ดวงฟองจันตะครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อบุญใจมูลครับพี่น้องที่มาจากบ้านบวกมืออำเภอแม่แตงครับขอเรียนเชิญคุณแม่กิ่งแก้วนะครับคุณกิ่งแก้วสีใสครับพี่น้องจากบวกมือแม่แตงเช่นกันครับได้เกียรติเป็นตัวแทนวางภาพของสุกุลเป็นท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณแสวงกาศรีวิชัยนะครับอันนี้โทษครับต้องขอภาคไรโทษด้วยครับสำหรับคุณแสวงครับพอดีเปิ้ลมาได้แยกเนาะขอเรียนเชิญคุณทวีคำพีระนะครับพี่น้องบ้านดงปาลันตำบลแม่คาอำเภอฝางนะครับท่านต่อไปขอเชิญพ่อหนานปิ๊กกาศรีวิชัยพี่น้องบ้านดงปาลันเมืองฝางเช่นกันครับท่านต่อไปขอเชิญคุณเดือนกาศรีวิชัยครับพี่น้องจากบ้านแม่งอนครับตำบลแม่งอนอำเภอฝางครับเรียนเชิญนายประสิทธิ์บุญตันดีครับพี่น้องบ้านสันกลางใต้อำเภอสันกำแพงครับเพราะฉะนั้นท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณแม่วันดีปัญญาปูครับพี่น้องบ้านห้วยแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผอ.พิสันปัญญาภูครับข้าราชการบำนาญครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับกิติกูลสุวรรณท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงป่าครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ประคองธรรมชัยนะครับเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมอำเภอป้าวครับได้มีเกียรติวางภาพบางสุกุลเป็นระดับต่อไปขอเชิญคุณบุญช่วยสิทธิพลครับรองประธานเทศบาลตำบลเวียงป้าวครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ขันแก้วธนสารนะครับบ้านเบียงป้าวครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มาลีปรัชญาสมพงศ์นะครับราชการบำนาญอำเภอป้าวครับครับก็เป็นอันว่าภาพบางสุกุลที่คงค้างเนาะในพานเอาไปว่าตามลูกหลานครับได้ร่วมกันไปวางไปทอดผ้าบางสุกุลคนละผืน2 ผืนนะครับเพื่อพระอานิสงส์ผลบุญได้ไปจุไปจอดไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณเพราะวินาตาคำมาเรียนผู้ล่วงลับเอาตามลูกหลานครับเนาะลูกเต้าเราล้านของพ่อโอวิก่อน
นักปลายนะครับถือว่าพ่อวินาตาก็เป็นปูชนียบุคคลคุณลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนาะนะครับครับซึ่งระดับต่อไปเจ้าและสามเณรจำนวน14รูปได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาภาพบังสุกุลครับขอกราบพระราชนานิมนต์ครับทั้งจำนวน14รูปครับผมครับขอเชิญพี่น้องนะท่านผู้มีเกียรติครับได้ร่วมฮับปอนนะกับทางเจ้าภาพนะครับขั้นตอนทางศาสนาลำดับต่อไปการเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับเป็นตัวแทนของพี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมในการชาปนกิจศพของหลวงพ่อวินาถอุทัยคำมาเรือนทางเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ6ท่านเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน6ไตรนะครับแล้วก็จะได้นิมนต์ท่านพระคุณเจ้าจำนวน6รูปได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาพระไตรเป็นระดับต่อไปนะครับก็ซึ่งระดับต่อไปจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับ6ท่านได้ทอดผ้าไตรดังนี้นะครับท่านแรกนายเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายสวิงบุญพรหมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแจงกูเรืองครับได้มีเกียรติทอดถวายผ้าไตรในไตรที่1ครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายทรงพลยาวุฒิท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสากรณ์นิคมวิทยาครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายกิติพัฒน์สุนทรพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลเวียงป้าวครับลำดับต่อไปทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายจำเริญย่างไพบุญสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอป้าวครับหรือว่าท่านสจ.ขอเรียนเชิญครับท่านต่อไปทางเจ้าภาพขอเชิญนายศักพรปันตะครับท่านกำนันตำบลเบียงครับ201ท้าวตองและไตรที่6ครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายแสวงกาศีวิชัยท่านปลัดฝ่ายป้องกันอำเภอฝางนะครับ
ยกมือ10 นิ้วไหว้สากราบอาราธนานิมนต์ท่านพระคุณเจ้าจำนวน6 รูปครับได้โปรดเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรครับกราบอาราธนานิมนต์6 รูปครับผมครับเชิญพี่จะน้องร่วมพระพรพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในนามของตามเจ้าภาพลูกเต้าเราล้านของพระวินันตาหรือว่าพระนางอุทัยคำมาเรือนก็ต้องขอกลับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง6 ท่านที่ได้เป็นตัวแทนในเกียรติทอดผ้าไตรบางสุกุลจำนวน6 ไตรที่ผ่านไปได้รับเมตตาธรรมจากพระคุณเจ้า6 รูปเป็นองค์เมตตาพิจารณาผ้าไตรท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับซึ่งถือว่าพระวินันตาคำมาเรือนนะครับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่พระวินานได้สร้างเป็นบุคคลที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้นักหนาป่าป้านนะครับเพราะว่าจะเป็นทางบ้านและทางวัดหนองอ้อในเมื่อพระวินานครับก็ได้เสี่ยงบุญประสูบุญไปต่างเจ้าภาพลูกหลานจึงจะให้มีการทอดถวายผ้าไตรมหาบางสุกุลจำนวน1 ไตรนะครับคุณงามความดีของพ่อเนาะแล้วก็ถือว่าลูกเต้าเราหลานก็มีความกตัญญูกตเวทิตาก็ได้แปลงหนทางที่ดีไว้ให้ลูกได้แปลงหนทางถูกไว้ให้หลานนะครับโอกาสนี้ครับสำหรับท่านที่จะได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนเป็นผู้ทอดผ้าไตรมหาบางสุกุลท่านเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ใหญ่อรุณนวระนะครับหรือว่าพระครูใหญ่อรุณนวระอดีตท่านอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านแจงกุเรืองได้ให้เกียรติเป็นผู้หรือว่าเป็นตัวแทนทอดผ้าไตรมหาบางสุกุลครับขอเรียนเชิญพระอาจารย์ใหญ่ครับผม พร้อมกันนี้ทางเจ้าภาพขอยกมือ10 นิ้วกราบพระราธนานิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลกิติยานขอโทษนะครับการประสานงานผิดไปหน่อยกราบไหว้สาราธนานิมนต์ท่านอาจารย์พระครูวิบูลย์ธรรมประสิทธิ์นะครับท่านครูบาวัดขามสุมเวียงนะครับได้เป็นองค์เมตตาพิจารณาผ้าไตรมหาบางสุกุลครับกราบนิมนต์ครับครับเชิญพี่น้องท่านผู้มีเกียรติร่วมรับพรพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับในนามของทางลูกใต้อรุณนาวระนะครับซึ่งอดีตท่านก็เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านแจงกุเรืองของเราได้ให้เกียรติเป็นผู้ทอดถวายผ้าไตรมหาบางสุกุลได้รับเมตตาจิตเมตตาธรรมทางเจ้าการจากท่านอาจารย์พระครูวิบูลย์ธรรมประสิทธิ์เจ้าวาดวัดขามสุมเวียงเป็นตนพิจารณาผ่านไป
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับซึ่งระดับต่อไปจะเป็นการอาจจะมีการมอบทุนของทางเจ้าภาพจำนวน5ทุนนะครับแล้วก็ทุนจากหัวเวียงศีลแถม1ทุนที่ทางเจ้าภาพได้ใจบริการเพราะว่าจะเป็นหีบศพหรือว่าเต็นท์นะครับที่ใจแทนปราสาทใจแทนศาลาก็เพื่อที่จะได้เอาใจในการในงานมีประโยชน์จะนะเนาะไว้กับวัดกับวาหมู่บ้านต่อไปครับสำหรับทุนแรกนะครับอาจจะเป็นการมอบทุนให้กับกองทุนผู้สูงอายุบ้านหนองอ้อหมู่5นะครับอันนี้ขอเชิญประธานหรือว่าตัวแทนนะครับผู้สูงอายุบ้านหนองอ้อหมู่5ได้ไปรับจากทางเจ้าภาพลูกหลานของป้าอุ้ยป้าอุทัยนะครับมอบปีหน้าภาพนะครับหน้ารูปของป้าอุ้ยนะครับแล้วก็ได้บันทึกภาพตัวเองแล้วก็เพื่อนล้อลูกไปแม่โยล้อลูกบรรยากาศเวทต่างอันสาราตั้งทรงเนาะที่บนล้อทรงของพระนางเอาไว้ต่างๆนะครับต่อไปก่อนเลยเจอคุณแม่นันทาตาเขียวนะครับประธานผู้สูงอายุบ้านหนองอ้อหมู่5ได้ออกมาเป็นซึ่งป้องกันนันตาก็ถือว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่มีอายุเนาะอายุสูงอายุนักท่านหนึ่งในหมู่บ้านหนองอ้อของเราเป็นปูชนียบุคคลของลูกๆหลานๆนะครับทางเจ้าภาพก็ขอมอบกองทุนนี้บันทึกภาพตัวเองนะครับมอบกองทุนนี้คือกับกลุ่มผู้สูงวัยผู้สูงอายุบ้านหนองอ้อทุนต่อไปครับจะเป็นการมอบทุนให้กับโรงพยาบาลป้าวครับคุณหมอ1 ท่านมาแล้วนะครับซึ่งป้องอุ้ยก็ได้เสี่ยงบูนทอจีทอใจนะครับที่โรงพยาบาลป้าวนะครับที่ผ่านมาทุนต่อไปเป็นการมอบทุนให้กับกองทุนแม่บ้านบ้านหมู่5ครับหนองอ้อของเฮาอันนี้ขอเชิญประธานแม่บ้านหรือว่าตัวแทนครับได้มารับจากทางเจ้าภาพครับทุนต่อไปจะเป็นทุนจากทางทีมงานปราสาทหมอเวียงศิลป์อันนี้ขอเชิญพ่อหลวงครับบ้านหมู่5ของเราได้มารับนะครับอันนี้ไปได้จากทางเจ้าภาพที่ได้เรียกใจบริการในงานข่าวดำงานอาวามงคลเจ้าอีครับถือว่าเป็นทุนพัฒนาหมู่บ้านของเราเชิญทางท่านพ่อหลวงครับต่อจากนั้นครับจะเป็นการถวายทุนนะครับกองทุนวัดหนองอ้อเพื่อเป็นทุนบูรณปฏิสังขรณ์แล้วก็แห่งทุนหนึ่งก็มอบทุนให้กับศูนย์กู้ภัยป้าวังหินอันนี้ทั้ง2ทุนนี้ต่างเจ้าภาพไปประเคนที่ท่านพระคุณเจ้านะครับทุนวัดหนองอ้อประเคนที่ท่านอาจารย์พระครูโสพลกิติยานเจ้าอาวาสทุนกู้ภัยประเคนที่พระอัครพลอัครเมธีรองเจ้าวาดวัดตุ้งหลวงนะครับแล้วก็พระพรพร้อมกันนะครับแล้วครับก็วิธีทางศาสนาก็
เสร็จสิ้นลงไปเจ้าภาพบอกว่าสำหรับการบันทึกภาพนี้เพราะว่าถ่ายกันเต็มที่วัดแล้วนะครับเนาะสำหรับในการบันทึกภาพก่อนครับขั้นตอนนี้ไปครับซึ่งระดับต่อไปครับจะได้นำประวัติพอสังเกตของผู้วายชนมาอ่านนะครับหลังจากที่อ่านประวัติแล้วจะได้เรียนเชิญท่านพี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้ไปเกียรติยืนไว้อาลัยร่วมกันยืนไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนได้ไปสู่สัมปรายภพระดับต่อไปนะครับครับโอกาสนี้ขอกราบไปกับดวงวิญญาณของพระอุทัยคำมาเรือนหรือว่าพ่อนาตาผู้ล่วงลับจะได้นำชีวประวัติของท่านมาอ่านพอสังเขปดังนี้นะครับพระวินาไทยคำมาเรือนเกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2475 เป็นบุตรของพ่อปัญญาแม่ตาคำมาเรือนซึ่งในพี่น้องซึ่งก็มีพี่น้องร่วมต้องด้วยกัน3 คนดังนี้นะครับคนที่1ก็นางอุทัยคำมาเรือนผู้เสียชีวิตขณะนี้หรือว่าเจ้าของประวัติคนที่2นางมีมาสาซึ่งได้เสียชีวิตแล้วคนที่3นายจันทร์คำมาเรือนปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ต่อมาพ่อวินานได้แต่งงานอยู่กับนางบัวคำคำมาเรือนซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วพ่อนางตาและแม่บัวคำมีบุตรร่วมต้องเป็นพยานรักโดยกันได้ทั้ง3 คนดังนี้ลูกคนนางบัวเร็วได้เสียชีวิตแล้วคนที่2นางบัวรองปัญญาภูคนที่3นายธงชัยคำมาเรือนหลังจากแม่บัวคำได้เสียชีวิตลงพ่อวินันตาก็ได้มาแต่งงานอยู่กินกับแม่คำปันก็อยู่กินด้วยกันมาจนพ่อนันตาได้เสียชีวิตในอดีตของพ่อวินันตาเคยบวชเคยบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดหนองอ้อจนกระทั่งได้บวชเป็นพระจนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองอ้ออยู่หลายพรรษาและเมื่อออกมาเป็นฆราวาสก็ยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นมัคคณายกหรือว่าพ่ออาจารย์วัดหนองอ้อมาแห่งหลายปีเมื่ออายุนับประกอบกับสุขภาพร่างกายบ่ค่อยจะดีจึงลาออกจากการเป็นมัคคณายกใช้ชีวิตในบ้านปลายชีวิตของพ่อทางด้านสุขภาพครับพ่อวินันตาได้ป่วยเป็นโรคหัวใจโตและน้ำท่วมปอดได้รับการรักษามาระยะหนึ่งจนกระทั่งพ่อนันตาได้ลาโรคไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 3:40 นาทีณ ที่โรงพยาบาลป้าวท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของลูกหลานญาติมิตรผู้คนและทางภรรยาญาติพี่น้องก็ต้องขอบคุณทุกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้หากมาได้บอกหรือได้เจอก็ต้องขออภัยมาณที่ตัวเองนะครับเพราะวินาถอุทัยคำมาเรือนเกิดวันที่ 13 สิงหาคม 2475 ได้ถึงแก่กรรมวันที่ 19 มีนาคม 2554 รวมสิริอายุได้ 78 ปีกับ 7 เดือนนะครับโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญทุกท่านครับได้กรุณายืนขึ้นเพื่อการเป็นการมาร่วมกันยืนไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณของพ่ออุทัยคำมาเรือนผู้วายชนเพื่อดวงวิญญาณของท่านได้ไปสู่สัมปรายภพอันพึงปรารถนาด้วยเถิดครับเจริญนั่งครับขอบคุณเจ้านะครับที่พี่น้องได้ให้เกียรติร่วมกันยืนไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณของพ่ออุทัยคำมาเรือนได้ไปสู่สัมปรายภพอันพึงปรารถนาครับก็เป็นว่าการประกอบพิธีนะครับยังหน้าที่ชาปนกิจสถานที่นี้ก็เรียบร้อยลงทุกสิ่งทุกอย่างครับในขั้นตอนต่อไปก็จะได้นำศาลาหลังนี้นะครับ
นำศพของพ่ออุ้ยขึ้นสู่เมรุแล้วญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานก็จะได้ไปรดน้ำศพเป็นการขอขมาลาโต้รดน้ำศพขอขมาศพพ่ออุ้ยเป็นครั้งสุดท้ายเป็นวาระสุดท้ายโอกาสสุดท้ายก่อนที่จะได้ทำการชาปนกิจเป็นระดับต่อไปกำลังคนคนเก่านะครับเนาะบ้านเราได้ช่วยกันนะครับเอาพ่ออุ้ยขึ้นสู่เมรุสำหรับเต็นท์ศาลาก็หรือว่าเรือผาตากลำนี้ก็จะได้เอาปิดไปใจหนอกคำว่าอารามงานบุญงานกุศลนะครับในหมู่บ้านในบ้านของเราเป็นลำดับต่อไปวันนี้ในนามของไอล่าเนี่ยเนาะหรือว่าไอล่าหรือว่านายเจริญปัญญาภูนะครับซึ่งมาเป็นลูกเขยเอาในความสะดวกด้านศาสนพิธีที่ประจาที่นี่นะครับยามมีตาเก่งเก่งออกได้ทางชมรมช่วยขอให้มาช่วยในการประกอบหรือว่าประสานงานเกี่ยวกับรายชื่อรายนามอย่างต่างๆบางครั้งบางทีมีการข้อมูลผิดพลาดไปตกไปก่อนต้องขอกลับสุมาโดยคนประธานของประเทศมานะครับบางทีก็เพิ่งมีการเป็นทีมงานสื่อสินค้าเกิดการครูอาจารย์บางคนบางท่านครูนอกประจำการก็ดีก็มีภารกิจไปตลาดที่ต้องขอบคุณแทนทางเจ้าภาพนะครับส่วนทางที่อาจจะเลยครับใจเย็นๆใจเย็นๆเดียวละเดี๋ยวเบาอ่ะอันนี้มันอยู่นี่อันเดียวครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวครับงอกมาได้ดีกว่าอะไรเนาะที่ร้องยอกกันหน่อยเดี๋ยวเขาเขาใจเย็นๆเบาๆใจเย็นๆระวังตัวยักษ์ของมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ยจะเข้าหยาบหน่อยนะคนเดียวนะนี่ไงครับผมครับผมจะเริ่มไทยประมาณเรื่องว่าพ่อคุยแล้วเดี๋ยวช่วยกันเข้าห้องยกกล้องจากไหนอันนี้เราใช้เป็นสูตรอะไรมีเมืองฟ้าเมืองแก้วรวบรวมวิญญาณรวมมนต์ไทยของแก้วทางให้ทางไกลจากลายเยี่ยมว่าร่างกายละลายหมดเราไม่ไหวเลยแก้ต่อหน้าต่อแม่บางทีไม่ต่อได้พี่น้องไทยแล้วไล่ต่อยาเปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้มีนายหลายครั้งได้ดาเข้ามาเติมพระเราเราเสริมหาหัวเจ้าทั้งตัวนี้ทั้งอย่างไม่
เนาะอันนั้นก็เราลาของที่ทำไปอยู่ที่กระทาปัจจัยแล้วก็ตัวที่จะวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อที่จะได้ยกกันหมดได้ลงน้อยอย่างมีกายโยมีวังคามีธรรมโมมีสุอาณาติโกต่างคนก็พัฒนาสัมพันธ์เนาะอาจจะได้ตามพัฒนาปกติอันนี้จะพูดคำว่านักตาที่น้องพอมาพอไม่ก็เมื่อก็พอวินันตาคำมาเรือนเนาะว่าจะได้เป็นพอดีในงานนี้เกี่ยวกับรัฐสภาพลูกเต่าเราลาของก็อุ้ยนะครับพวกนี้แหละลงหวังผมนะไปแง้มมันได้รายการทักทายการพูดการจาเนาะตลอดจนถึงการเลี้ยงข้าวปลาอาหารพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานมีการทำมีการไปแล้วอันนี้ทำการการไปกระดาษน้องเขาเป็นว่าคนใดคนใดนี่ก็ลาไปรับแล้วครับก็ขอคุณนั้นกุศลนั้นเก็บผลพระอาทิตย์แล้วก็ลงเดินไปขอเดินเป็นธรรมดาเจ้าพี่นายน้องอะไรเงี้ยฮะโอ้โหเสียงเนี่ยที่ได้เดินทางมาในงานเดี๋ยวผมทิ้งหลังต้องหนีละสั่งเอาละรถแล้วก็รถสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายที่วันนั้นลงมาสายทางก้อนไข่ตรงหัวน่ะที่เป็นอาการใดนะครับทางเจ้าภาพก็บางคนเลยก็เราว่าทางจริงๆคนเจ้าภาพก็ต้องออกมาแต่ให้เราคุยวันที่น้องใจจะมาจะออกจากห้องน้ำไปทำพระพรมน้ำมนต์เราส่งมาเพื่อเป็นการพระพรมน้ำมนต์ทุกคนได้พ้นจากสัพพะสัพพะดีมีโชคโชคดีโชคดีสัพพะเสนียดอย่างไรทั้งนี้ต่อไปก็ขออำนวยอวยพรทุกพี่น้องเหมือนดังที่ได้เอาพรทุกเจ้าคอยที่ดูได้เอามาพาช่วยนะว่าอายุวันดาสีที่ไหนผมยังอยู่ครับผมร้องอ่ะมันจัดทุกคนครับก็ขอให้มีเงินทองไหลน้องเล็กไหลมาดูพี่น้องว่าใครเยอะกว่าอะไรแม้ว่าจะคุณสิ่งใดของเราสมใจว่าขอเงเงอ้อมนำมาขอเพื่อพี่น้องดูทุกทัญญาอย่ามีโลกาที่เป็นให้ข้าอยู่ครับอาหารทั้งหลายของมันอย่าให้เที่ยวที่ไหนอย่าให้มาท่องท่านว่าพี่น้องจากบ้านจากหลายทั่วแดนเขตห้องก็ขอผู้มั่งผู้เจ้าเข้าของเงินทองเด้อท่านว่าจะซื้อเลขก็ขอถูกเลขท่านว่าจะซื้อเลขก็ขอถูกเลยท่านเราทำด้วยมันกันทุกผู้ท่านและพี่น้องมีปาฏิงานครับช่วยช่วยขอเราล้านของวินาศด้วยต่อบางทีครับน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องที่ได้มาร่วมงานทางเจ้าภาพขององค์มีอายังครับเนาะที่จะดีเกินกว่าไปว่าของคุณพี่น้องครับที่ได้มาร่วมในการชำระกิจศพของพ่อวินาตาหรือว่าพระนางอุทัยคำมาเรือนจนถึงวาระสุดท้ายแต่แม่ของพี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับจองนะครับพี่น้องมาจากไทยแล้วพี่น้องทางเจ้าแปงก็ดีพี่น้องทางแม่แตงพี่น้องทางชัยประการมากันหลายสถานที่ขอทุกพี่น้องเราเดินทางถึงบ้านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับในนามของทางลูกเก้าเราลาของพระวินาตาทำมาเรือนในวันนี้นะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญโดยการทุกคนครับเลิศและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอย่างมากลึ่งนะครับทางสมาคมธุรกิจสงเคราะห์เพื่อตัวผู้ค้าทางการนอกประเทศมาช่วยจัดสถานที่ประสานงานผู้สิ่งทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยไปในนามของเจ้าภาพและขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับมาลูกหลานเอาเสียงเดี๋ยวไปเอา
ต้องออกมากวางไงเอาไว้ก็ได้ดาวบนเล็กขึ้นบนเอาวะอีกดีกว่าไงล่ะแล้วก็ไปส่งผมไหนวันออกแบบมันดาวรู้นะทุกคนก็เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพอันนี้นั่นนางว่าเด้งอันนั้นพออย่างไรนุ่งอ่ะจังหมาเนาะ